อุ๋ยมีข้อสงสัยมากเลยค่ะท่านเพราะว่าท่านเนี่ยเคยทำงานหน้าที่เป็นทูตมาณปัจจุบันท่านมาทำงานในด้านของคนพิการครับมันมีความเหมือนและมีส่วนต่างหรือมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงในการที่เราจะเอาประสบการณ์จากการทำงานครั้งนั้นเนี่ยมาทำงานในด้านของคนพิการนะคะเดิม ABCD เราทำทางด้านการพัฒนาคนพิการในแง่ของกายภาพเขาโอเคเขาจะไปไหนมาไหนสะดวกอะไรทุกอย่างดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าคนพิการก็เหมือนคนทั่วไปเขาต้องทำงานเขาต้องมีเงินต้องกินต้องใช้แล้วใครจะให้ถูกต้องครับก็เลยมีความคิดที่ว่าคนพิการจะต้องช่วยตัวเองจะต้องอยู่ได้แบบยั่งยืนขนมปังยามาสกิเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าสาขาที่ตั้งอยู่ที่ 60 plus bakery and cafe ที่ติดกับรั้วบ้านราชวิถีนี้ขนมปังต่างๆค่ะถูกผลิตแล้วก็จำหน่ายโดยคนพิการและก็มีคุณภาพที่ไม่แตกต่างจากการผลิตทั่วๆไปเลยแหละค่ะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากอดีตท่านทูตพิรุณ ไลสมิธซึ่งปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการบริหารมูลนิธิศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือ APCD นั่นเองค่ะท่านเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยให้ความช่วยเหลือคนพิการให้ได้มีโอกาสสร้างอาชีพจะมาร่วมพูดคุยกับเราเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับท่านในช่วงเซลฟ์เช็คอินกันค่ะสวัสดีค่ะท่านสวัสดีครับคุณอุ๋ยครับขอบคุณมากเลยนะคะที่มาร่วมเป็นกันเองในวันนี้ยินดีครับมาช่วงแรกในช่วงของเซลฟ์เช็คอินกันค่ะคืออุ๋ยมีข้อสงสัยมากเลยค่ะท่านเพราะว่าท่านเนี่ยเคยทำงานหน้าที่เป็นทูตมาค่ะณปัจจุบันท่านมาทำงานในด้านของคนพิการมันมีความเหมือนและมีส่วนต่างหรือมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงในการที่เราจะเอาประสบการณ์จากการทำงานครั้งนั้นเนี่ยมาทำงานในด้านของคนพิการนะคะจริงๆแล้วผมทำงานด้านการต่างประเทศนะครับงานที่จะเกี่ยวข้องกับด้านความพิการเนี่ยที่ผ่านมาก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับช่วงที่ผมอยู่ที่ปักกิ่งนะครับประจำที่ปักกิ่งช่วงนั้นเนี่ยปี 2551 ก็มีการจัดแข่งขันพาราลิมปิก 2051 ใช่ไหมครับก็มีกองทัพนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเนี่ยไปก็ได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับได้เข้าใกล้ชิดกับคนพิการและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าเราจะเห็นว่าเกมพาราลิมปิกนะครับนักกีฬาไทยเนี่ยได้เหรียญทองเยอะกว่านักกีฬาโอลิมปิกของไทยอีกนะครับเพราะนั้นอันนี้แสดงถึงว่านักกีฬาคนพิการของไทยนี่มีความเข้มแข็งมากแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราได้เข้าไปสัมผัสและได้เข้าไปช่วยเหลือหรือว่าไปสนับสนุนได้เห็นถึงความตั้งใจของคนพิการอันนี้ก็เป็นความประทับใจนะครับเป็นช่วงที่ได้มีโอกาสสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องความพิการนะครับแต่ว่าที่มาทำจริงๆก็คือหลังจากเกษียณแล้วผู้ใหญ่ก็ให้มาช่วยดูแลบริหารทางด้านนี้นะครับเหตุเพราะว่างานเรื่องของความพิการเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาซึ่งมันตรงกับงานของกรมวิทยาศาสตร์การหรือว่ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศเพราะว่าเขาพัฒนาทั่วโลกเพียงแต่ว่าที่ APCD นะครับมันก็จะเป็นพัฒนาเฉพาะด้านคือเรื่องความพิการแล้วก็พัฒนาลงลึกไปเลยและท่านได้นำเอาความเชื่อมโยงความร่วมมือในเรื่องของการทำงานระหว่างประเทศจับมาในเรื่องของคนพิการแล้วมาทำงานใน APCD ยังไงบ้างอะคะคือเรื่องที่สำคัญก็คือว่าตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศนะครับผมก็ทำโปรโมทประเทศไทยนะอย่างจัดเทศกาลไทยอาหารไทยทำเรื่องเศรษฐกิจเยอะเพราะเราต้อง protect ผลประโยชน์ของไทยเดิม APCD เราทำทางด้านการพัฒนาคนพิการในแง่ของกายภาพไปไหนมาไหนสะดวกให้เขามีห้องน้ำที่สะดวกมีทางลาดอะไรต่างๆนะครับแต่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ของผมที่ว่าที่ท่านไปเห็นมาทั่วโลกใช่ฮะแล้วอย่างนี้แล้วคนพิการเนี่ยเขาโอเคเขาจะไปไหนมาไหนสะดวกอะไรทุกอย่างดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าคนพิการก็เหมือนคนทั่วไปเขาต้องทำงานก็ต้องมีเงินต้องกินต้องใช้แล้วใครจะให้ถูกต้องครับก็เลยมีความคิดที่ว่าคนพิการจะต้องช่วยตัวเองจะต้องอยู่ได้แบบยั่งยืนผมก็เลยใช้ประสบการณ์ในเรื่องของการ
ส่งเสริมพัฒนาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาใช้กับการฝึกคนพิการฝึกอาชีพการฝึกอาชีพของทาง ABCD ไม่ใช่การฟื้นฟูทางด้านอาชีพเพราะนั้นสิ่งที่ผมเอาคอนเซปต์จากที่มีประสบการณ์ในต่างประเทศในการโปรโมทประเทศไทยในการเข้าไปขายสินค้าไทยอะไรต่างๆนะครับคือก็มาใช้กับการฝึกคนพิการโดยของเราจะฝึกเขาแบบเป็นธุรกิจจริงหลังจากที่ฝึกเขาก็ไปทำงานเราหางานให้เลยนะครับถ้าหากสมมุติเขาไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาก็สามารถมาเปิดทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองได้ผมเชื่อแน่ว่าเมื่อเขาเปิดร้านอาหารเล็กๆที่เขาจะทำธุรกิจของเขาเองเนี่ยนะครับญาติพี่น้องครอบครัวก็จะต้องมาช่วยเขาทำหนึ่งทำให้เขามีอาชีพสองเขามีธุรกิจสามเขามีสังคมที่เกี่ยวข้องกับชุมชนทั่วไปเขาก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแล้วแล้วก็ทราบมาว่าท่านได้ทำโครงการชื่อว่า 60 plus อยู่ขึ้นมา1โครงการใช่ไหมคะใช่ครับเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านเบเกอรี่ในส่วนของร้าน 60 plus เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตัวท่านให้มองตัวเองว่าท่านเป็นเบเกอรี่หรือว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรอะคะผมน่าจะเป็นเครื่องดื่มมากกว่าเพราะว่าผมชอบทำตัวเองทำชีวิตตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสนะครับแล้วก็พยายามแบ่งความสดใสเนี่ยสดชื่นไปให้ผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาได้พัฒนาสังคมผมจะคอยช่วยชโลมให้กับคนพิการเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไปดูร้าน 60 plus กันนะคะว่าจะมีความสดชื่นขนาดไหนค่ะได้ฟังข้อมูลเบื้องต้นและเห็นบรรยากาศที่สดชื่นมีชีวิตชีวาของคนพิการที่มาฝึกงานและก็ทำงานที่นี่แล้วนะคะรู้สึกสดชื่นในใจขึ้นมาจริงๆค่ะและก็คงไม่มากเกินไปนะคะที่จะบอกว่า ABCD นับเป็นหยาดฝนที่ชโลมใจให้กับคนพิการคนดูแลคนพิการและผู้ที่รับบริการหลายๆคนช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของโครงการนี้กันต่อในช่วงเป็นอยู่คือค่ะอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่า 60 plus เนี่ยมีอะไรบ้าง 60 plus เป็นโครงการฝึกอาชีพให้กับคนพิการของไทยนะครับเรามีการฝึกทั้งหมด3ด้านก็คือกลุ่มแรกก็เป็นการฝึกทำขนมปังเบเกอรี่โดยเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทยามาสกิของญี่ปุ่นร้านดังโครงการที่2ก็คือการทำช็อกโกแลตแล้วก็บาริสต้ากิจกรรมที่3ก็คือการฝึกทางด้านบริการโรงแรมนะครับแล้วก็ร้านอาหารอันนี้ก็จะสอนให้เขาจัดเตียงปูเตียงแบบในห้องนะครับแล้วก็รวมทั้งกิจกรรมหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารการเสิร์ฟอาหารการรับออเดอร์การอยู่ในครัวนะครับการเป็นแคชเชียร์พูดได้ว่าเป็นศูนย์เดียวที่รับคนพิการทุกประเภททั้ง7ประเภทเข้ามาอบรมฝึกอาชีพด้วยกันแต่เราจับทุกประเภทสอนพร้อมกันเลยไหมคะพร้อมกันเลยครับอยู่ด้วยกันแล้วเขาเลือกเองหรือเปล่าคะเขาเลือกแบบอยากจะฝึกอันนี้หรือว่าเราดูความเหมาะสมคะส่วนหนึ่งเขาก็เลือกเองว่าเขาสนใจอยากทำช็อกโกแลตเพราะเขาชอบกินช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนหนึ่งเขาก็ชอบกินขนมปังก็อยากทำนะฮะเราก็จะดูความสนใจของเขาเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ฝึกอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะฝึกทุกด้านมีแล้วก็ทราบว่านอกจากฝึกอบรมแล้วเนี่ยอย่างที่นี่ก็ฝึกอบรมเนี่ยเป็นคลาสอะไรแล้วแต่เราก็มีสถานที่ปฏิบัติจริงๆให้เขาด้วยอย่างเช่นที่ร้านใช่ครับ60 plus อันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าวิธีการฝึกของ ABCD เราเป็นการฝึกแบบฝึกจริงABCD ตอนที่ผมมาผมก็เริ่มที่จะทำร้านกาแฟอยู่ตรงถนนลาดวิถีก็เป็นร้านแรกเลยที่เราทำเพราะว่าเป็นที่ให้คนพิการเนี่ยได้เข้าไปฝึกของจริงเลยหลังจากที่ฝึก 3-4 เดือนอยู่ในนี้ก็เจอลูกค้าจริงๆเราก็จะมีร้านครัว60 plus kitchen ซึ่งอันนี้ทาง CB ก็ให้การสนับสนุนนะครับในเรื่องของด้านบริการโรงแรมเนี่ยนะครับ
อันนี้เขาฝึกจริงๆเลยช่วงที่เรากำลังฝึกทฤษฎีอยู่ที่นี่ก็มีบางโรงแรมก็มาขอไปฝึกเลยนะฮะอย่างโรงแรม Crown Plaza ค่ะ Holiday Inn โอ้ Hyatt Regency 5 ดาวทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห ไปฝึกแล้วเท่าที่ผมทราบมาเขาบอกว่าฝึกเสร็จเขาขออนุญาตบรรจุเลยได้ไหม โอ้โห จะให้ทำงานเลยนะครับ พูดมาสักขนาดนี้ถ้าเกิดน้องๆสนใจจะได้รับการฝึกอบรมหรือว่าเขาจะต้องสมัครยังไงบ้างคะท่าน ครับผมบอกตรงๆว่า APCD เปิดตลอด แล้วก็ให้โอกาสน้องๆทุกคน ค่ะ ก็สามารถมาติดต่อที่ APCD ได้ ก็มาเขียนใบสมัครทิ้งไว้ก็ได้ ค่ะ นะครับ ค่ะ แล้วพอใกล้ๆช่วงสมัครเราก็จะเรียกให้เขามาเพื่อที่จะมา orientation ก็มาสัมภาษณ์ดูความพร้อมอะไรพวกเนี้ยนะครับ เรียกว่าร้านต่างๆ หรือบริษัทต่างๆ เงินต่าง ครับ ระดับต้นๆนะที่เขาเปิดรับ ใช่ เรื่องของคนพิการ ครับ แล้วก็ถามว่าแล้วเวลาบริษัทต่างๆ นี้เขามารับคนพิการจากเรานี้เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรให้เราหรือเปล่า ค่ะ นะครับ ค่ะ ผมบอกได้เลยว่าบาทหนึ่งก็ไม่ต้องเสีย APCD ก็เราก็ทำหน้าที่เป็นสะพาน แล้วก็เป็นผู้อนุวัตการนะฮะภาษากฎหมาย ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล ก็นำนโยบายของรัฐมาแปลเป็นภาคปฏิบัติ เพื่อให้มันเกิดผลเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวท่านทำงานมาหลากหลายมากเลยทั้งในเรื่องของระหว่างประเทศ ตอนนี้มาจับในเรื่องของคนพิการ ครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ว่าช่วงหน้าเนี่ยท่านมีอุปสรรคปัญหาหรือว่ามีแรงบันดาลใจในการทำงานยังไงบ้าง ครับ ช่วงหน้าค่ะ การบริหารงานท่ามกลางความแตกต่างในหลากหลายมิติของท่านพิรุณ ท่านมีข้อคิดและแรงบันดาลใจยังไง ให้เกิดทัศนคติ และการบริหารด้วยหัวใจ ที่เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ทุกคนว่ามีโอกาสพัฒนา และใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีไปฟังเสียงในใจที่กลั่นกรองจากประสบการณ์ชีวิต และการทำงานของท่านในช่วงคำในใจกันค่ะ ท่านคะอุ๋ยเน้นย้ำมากเลยว่าท่านทำงานเป็นทูตเพราะว่าท่านต้องเจอคนหลากหลายจากทั่วมุมโลก ท่านได้ข้อคิดหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรมาทำงานคะ ผมคิดว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน ค่ะ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะสร้างได้ เมื่อสร้างแล้วก็ต้องมีการพัฒนา ค่ะ นะครับต้นทุนสังคมแต่ละคนไม่เท่ากัน ค่ะ แต่ว่าโอกาสมันมี แต่ที่สำคัญก็อยู่ที่ว่าทุกคนต้องมีสติแล้วก็ต้องมีความมานะหมั่นเพียรในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั่วโลกที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกันนะรวมทั้งประเทศไทย ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอย่างไงนะครับคือนอกจากต้นทุนสังคมที่มันไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยสภาพร่างกายจิตใจของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราคิดบวกมองในแง่ดี โอกาสมันก็มี อยู่ที่ว่าเราจะทำตัวเรายังไง อย่างงานการทูตนี้บางครั้งก็เจอความเครียดนะไม่ใช่ว่าเห็นนักการ แล้ว ทู เวลา ตถือ เจอ แก้ว ความ ไวน์ เครี แล้ว ยด ก็ไปคุยอะไร นั่น เงี้ น่ะ ย สิคะแล้วเราจะลดความเครียดหรือว่าสามารถ ต้อง ที่ มี จะ สติอย่างประสบการณ์ที่มีความเครียดมาก ก็คือตอนที่ทำงานอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับกงสุลคือเขาเป็นเจ้าของบริษัททัวร์แล้วก็พาลูกทัวร์ไปเที่ยวที่น่าจะเป็นเซินหยางถ้าจำไม่ผิดที่เลียวหนิงนะครับปรากฏว่าเส้นโลหิตในสมองแตก อ๋อ แล้วก็ขยับตัวอะไรไม่ได้ ค่ะ พอเรารู้เราก็เข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมว่าจะช่วยยังไงหมอก็ไม่ยอมให้ส่งกลับ หรือไม่ยอมให้ย้ายโรงพยาบาลไปประมาณสัก 2 เดือนนะครับ ค่ะ ก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเราก็คิดว่ามันไม่ไหวแล้ว ค่ะ ตอนนั้นผมหารือกับทางกรุงเทพว่าจะขอใช้ SOS ส่งมาได้ไหม แต่ค่าใช้จ่าย3 ล้าน โอ้โห มันจะเอาเงินที่ไหนไป แล้วก็รัฐบาลก็อาจจะไม่มีเงินมากขนาดนั้น ค่ะ แต่เราต้องการช่วยเหลือ แล้ว นะค เรา รับ ยังไงอะคะ หารือกับทีมประเทศไทยบางคนก็บอกว่าโทษนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นศพส่งกลับไป ง่ายก มัน ว่า ก็จะง่ายกว่า อ๋อ ผมบอกว่าขอโทษนะครับ ภารกิจผมเนี่ยต้องส่งให้เขากลับไปมีลมหายใจนะครับ เรื่องอื่นไม่ต้องพูด ค่ะ ทำยังไงต้องช่วยเขาให้ได้ แล้วในที่สุดผมก็หารือกับการบินไทย ค่ะ แล้วในที่สุดก็มีคุณหมอจากทางโรงพยาบาลมิชชั่น ซึ่งเขาเคยทำงานด้านนี้ ค่ะ นะครับ ก็ตอบรับที่จะไป อ๋อ เราก็เลยเริ่มวางแผนเลย แล้วในที่สุดก็สามารถที่จะส่งเขากลับ
มาที่กรุงเทพรักษาตัวต่อ แต่เนี่ยแหละก็คือใช้สติในการแก้ปัญหา ต้องนิ่งแก้ปัญหา ตอนนั้นช่วง 2 เดือนนั้นเครียดนะว่าทำอย่างไรทำอย่างไร รู้สึกว่าจะเป็นเครียดเรื่องงานเลยนะคะเนี่ย ส่วนใหญ่เรื่องงานนะ ค่ะ เรื่องชีวิตส่วนตัวก็ผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนปล่อยวาง แล้วก็ ค่ะ ทำตัวเองให้คิดบวกแล้วก็ ค่ะ สดชื่นแจ่มใส แล้วเราจะสร้างความตระหนักรู้หรือว่าสร้างให้สังคม ทั้งภาครัฐภาคเอกชน เข้าใจในส่วนของคนพิการให้เขาสามารถอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีมีความเป็นมนุษย์ยังไงบ้างคะท่าน ที่ผ่านมานี้คนพิการถูกละเลยไปเยอะ ค่ะ คนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเวลาเกิดภัยพิบัติหรือเกิดปัญหาเนี่ยกลุ่มเปราะบางหรือคนพิการจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับ เราก็จะมีการพยายามที่จะสร้างความตระหนักรู้แล้วก็มีการฝึกอบรมว่าในช่วงที่หากมี disaster ขึ้นมา คนพิการควรจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับความช่วยเหลือ ใช่ค่ะ หรือไม่ก็ฝึกให้คนพิการเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้ การสร้างความตระหนักรู้ให้กับสาธารณะนะครับ ค่ะ ก็โดยการประชาสัมพันธ์ ค่ะ เยอะๆนะครับ อย่างคุณอุ๋ยที่มาคุย ค่ะ เนี่ยแล้วท่านผู้ชมได้ฟังก็จะได้มี เข้า ค ใจ วามเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องคนพิการ ค่ะ มากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยคนปกติจะมีโอกาสมากกว่าคนพิการ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราพยายามสร้างก็คือต้องสร้างโอกาสให้คนพิการได้มีความเท่าเทียมกับคนปกติในสังคม ไม่ว่าความพิการประเภทอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วค่ะท่าน หลังจากที่ทำงานมาหลากหลายมากมาย อยากให้ท่านนิยามคำว่าพิรุณในตัวของท่านว่าอย่างไรคะ ผมคิดว่าสำหรับตัวผมเองนะครับผมก็โตขึ้นมาจากเด็กธรรมดาชาวบ้านนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าต้นทุนทางสังคมไม่เท่ากัน ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องต่อสู้อะไรหลายๆอย่างขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้ แม้กระทั่งตอนผมเด็กผมก็ยังไม่ได้คิดว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้ ค่ะ นะครับอย่าง ค่ะ ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าต้นทุนไม่เท่ากัน แต่ว่าโอกาสมันมีคุณต้องสร้าง ค่ะ นะครับต้องสร้างแล้วก็ต้องพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ต้องต่อยอดในสิ่งเหล่านี้ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมีสติเราต้องคิดต้องมีการวางแผนนะฮะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นในชีวิตของเราเองนะครับผมคิดว่าที่สำคัญก็คือว่าประชาชนทุกคนเนี่ยไม่ควรจะมีความหวังแบบลมๆแรงๆ ค่ะ นะครับการไปพึ่งอะไรที่มันลมๆแรงๆหรือว่ามันไม่มีความมั่นคงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การเดินทางของชีวิตที่มันไม่ stable ไม่มีความมั่นคงนะฮะ ค่ะ เพราะนั้นที่ผ่านมาผมก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่ให้โอกาสผมได้เข้าไปทำงานในกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะไปอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศเพราะว่าพื้นหลังผมจบกฎหมายนะครับผมเป็นนักกฎหมายนะครับ ค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนที่จะจบเนี่ยนะครับผมก็อายุ 21 ค่ะ 22 มันยังไม่มีคุณสมบัติที่จะไปสอบสายทางอัยการหรือภาคษาต้องอายุ 25 พอดีกระทรวงต่างประเทศเปิดสอบก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือท่านมีโอกาส ก็มีโอกาสก็ไปลองสอบดูก็ไม่ได้คิดว่าจะผ่าน เพราะฉะนั้นในตัวของผมเองเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องสร้างนะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จนะครับผมก็คิดว่าผมก็สำเร็จได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกอย่างนะครับมันก็ที่ผ่านมามันก็มีความล้มเหลวบ้างนะครับก็ล้มลุกคลุกคลานก็เหมือนเจ้าสัวทั่วๆไปหรือว่าคนทั่วไปแล้วทำยังไงที่จะให้มันเดินได้นะครับเพราะว่าชีวิตมันต้องเดินหน้าก็คือเอาประสบการณ์นั้นก็เป็นบทเรียนในการที่จะเดินต่อไปตอนที่เป็นทูตอยู่ที่ไทเปนะครับผมก็พานักธุรกิจไต้หวันที่ทำเรื่องสตาร์ทอัพเพราะว่าไต้หวันเขามีความเก่งในเรื่องของการทำสตาร์ท ลง อั ทุ พ นกันเป็นเจ้าของกิจ การเป็น การ เจ้าของกิจการเด็กๆโดยเฉพาะเด็กที่เพิ่งจบอะไรแล้วก็ ค่ะ อยากมีธุรกิจของตัวเอง
ก็พามาสัมมนาแล้วก็ให้ความรู้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาวิศวะเกษตรแล้วก็ที่วิศวะที่เชียงใหม่นะสามแห่งก็มีการถามทางนักธุรกิจผู้เชี่ยวชาญของไต้หวันว่าเนี่ยของไต้หวันนี้สตาร์ทอัพเขาเนี่ยแต่ละปีนี้ประสบความสำเร็จ 10% ได้ไหมเขาก็หัวเราะเขาบอกว่าได้ 4-5% ก็ถือว่าเก่งแล้วในเรื่องสตาร์ทอัพผมก็ถามอีกว่า แล้วถ้าล้มเหลวอะทำยังไงเขาก็ตอบง่ายๆก็รีสตาร์ทอัพก็คือเริ่มใหม่โดยเอาประสบการณ์ความล้มเหลวจากครั้งแรกเป็นบทเรียนแล้วก็ในการปรับปรุงแล้วเขาก็บอกว่าหลายๆคนเนี่ยพอเขารีสตาร์ทอัพไปครั้งที่อย่างน้อยก็ครั้งที่3ที่4เขาก็เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเขาได้เพราะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนว่าชีวิตก็มีความหวังนะฮะท่านอย่าท้ออะไรที่คุณล้มลุกคลุกคลานอันนั้นคือบทเรียนเราสามารถลุกขึ้นยืนขึ้นมาได้แล้วก็สามารถที่จะสู้ชีวิตต่อไปซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้กับทั้งกลุ่มเปราะบางคนพิการซึ่งโอกาสน้อยกว่าคนปกตินะครับแต่เมื่อคุณทำงานมีปัญหาหรือว่าทำธุรกิจแล้วก็มีปัญหาอันนั้นคือบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในที่สุดผมคิดว่าถ้าคุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความขยันแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับเหมือนอย่างเพลงที่บอกว่าอย่ายอมแพ้นะฮะคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ